วัสดีครับวันนี้เรามาพักกันที่โรงแรมสยามสยามนะครับตั้งอยู่บริเวณพัทยาเหนือนะครับเราไปกันช่วงก่อนโควิดระบาดรอบ3นะครับเดี๋ยวลองไปดูนะครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับเราขึ้นมาทานอาหารเย็นกันที่รูฟท็อปบาร์นะครับด้านบนจะอยู่ชั้นดาดฟ้าเลยนะครับในบริเวณนี้นะครับจะเป็นบาร์ด้านล่างนะครับชั้นล่างบริเวณเดียวกับล็อบบี้นะครับเดินเข้ามาด้านในนะครับบรรยากาศจะเป็นแนวโมเดิร์นนะครับสวยงามครับลองเข้ามานั่งกันได้ครับวันนี้จะพามาชมโรงแรมนะคะสยามสยามพัทยาเปิดประตูเข้ามาปุ๊บใส่การ์ดปุ๊บการ์ดเราได้2 ใบนะคะเขาให้2 ใบก็จะมีที่วางกระเป๋าตรงนี้ก็แขวนเสื้อผ้ามีวางกระเป๋าที่แขวนเสื้อแต่ไม่แขวนมีในนี้ปะเราเปิดดูดิก็ดูเสื้อผ้าเดี๋ยวเรามาลองดูเสื้อผ้าตอนนี้ไม่แขวนตู้เสื้อผ้าเปิดได้2 ด้านนะไม่แขวนแล้วก็มีอะไรเนี่ยร่มมีร่มค่ะร่มสยามสยามรองเท้ามีไหมตู้เซฟรองเท้าอยู่ฝั่งนู้นตู้เซฟรองเท้าไปเลยต่อให้ดูห้องก่อนเนี่ยห้องก็จะเป็นแบบดีไซน์ก็จะเป็นภาพเขียนบนเพดานด้วยก็ข้างๆติดผนังแล้วเขาก็จะเล่นสีไฟสีเหลืองกับสีส้มตัดกันเตียงนอนคิงไซส์นะโอ้นุ่มเตียงนอน5 ดาวเลยต้องลองนอนก่อนแล้วถึงจะรู้ว่า5 ดาวไหมมีแค่ใบเดียวอันนี้เป็นห้องดีลักซ์มาที่โซนตรงนี้มีกาน้ำแก้วน้ำกาแฟชาน้อยไปหน่อยครับน้ำดื่ม2 ขวดมันมีแค่นี้เองอ่ะนำมาดูที่ตู้เย็นก็ทั่วไปอ่ะมีเบียร์น้ำผลไม้น้ำแอปเปิ้ลน้ำส้มแต่พวกนี้เสียตังค์เลยนะเอ้ยมีถุงยางมีคอนโดมด้วยมีถุงยางด้วยถุงยาง190 บาทแพงเวอร์ตรงทีวีมีชื่อเราด้วยชื่อเราแนวความในการศึกษาคือโต๊ะทำงานโต๊ะเครื่องแป้งเครื่องแป้งมันแต่งเปลี่ยนเป็นโต๊ะทำงานได้เนี่ยถ้าพับลงมาชีอยู่นะปากเปิดก็เยอะนะเนี่ยดูเลยจะฝุ่นจับเต็มเลยห้องนู้นมีมาเชลด้วยห้องแม่มีมาเชลมาฝั่งนี้บ้างโซฟายืดขาดูทีวีได้แล้วก็ที่ไม่ค่อยเห็นที่อื่นก็นี่อาจจะอยู่ท่ามกลางนี่เนาะเอียร์ปักท่ามกลางเสียงดังใกล้กับพวกผับบาร์พามาดูระเบียงนะคะไม่ได้ปิดกระจกมันเปิดอยู่แล้วป่ะมีอยู่แค่นั้นแหละมีอยู่หน่อยเองอันนี้ห้องอะไรนะ20กินอาหารนะ2001ค่ะอันนี้วิวของชั้น20นะคะเรามาจากทางนู้นฮาร์เบอร์ห้างฮาร์เบอร์ใช่ป่ะก็ขับมาทางนี้ตืดเรามาตามถนนเส้นนี้แล้วก็เห็นวิวทะเลใช่เดี๋ยวตอนเช้าทะเลนี่ป้ายพัทยาเนี่ยป้ายพัทยาฮิลตันเนี่ยมีคนหาปลาหมึกกันเต็มเลยเรือสีเขียวๆแต่ดูเงียบๆนะชั้น20ดูเหมือนคนไม่ได้แต่ได้กินอาหารทะเลย่างข้างล่างหรือเปล่าไปดูห้องต่อมีโรงพยาบาลไปเข้ามาดูในห้องกันต่อปิดม่านเฉยๆก็ได้เขามีเมนูนะมีเมนูอาหารนะเป็นเซตนะ290 บาทแล้วก็อาหารเช้า
ชั้น6กับชั้น23ป่ะเลือกได้ชั้นใดชั้นหนึ่ง มาทำมาดู อาหารเช้า6 โมงถึง4 โมงครึ่งไม่ถึง10 โมงครึ่ง ต้องเครื่องแป้ง อันนี้อ่างล้างหน้า มี ไปฟัง นี่มีอะไร นี้ อ๋ออุปกรณ์ สำลีอ๋อไม่ใช่ หมวกมีชุดอันนี้ปะ อันนี้ เนี่ย ถุง ชุดอะไร ไม่ นะ ใช่ นี่ครับต้นบัตร เอ ปะ อเขาเป็นแบบ มีโกนมีโกนอย่างดีเลยมีโกนมีครีมโกนหนวดให้ด้วย นี่ แปรง2 ชิ้น ได้ ได้เท่าไหร่ ได้แรงไหมอ่ะไม่รู้ยี่ห้ออะไรยังไม่เห็นยี่ห้อ มีห้อหายแล้วมั้งโอเค เท่าอะไรไม่รู้ มีอันนี้คือเจลล้างมือนะหรือครีมอะmoisturizer body moisturizer แล้วก็มีสบู่มาดูห้องน้ นี่ค่ะแค่นี้ไปได้แค่นี้ใช่ไหมอ่ะเออ ำใช่เลย นี่คือส่วนของโซนชาวเวอร์ มีเลนชาวเวอร์นะครับวัสดุอุปกรณ์ก็ดูดีนะ เป็นสีน้ำตาล ใช่ก็มีนี่เนาะมีครบนะ แต่เขามาเป็นขวดแบบเนี้ย แชมพูคอนดิชเนอร์แล้วก็บอดี้วอช นี่ไงรองเท้าอยู่นี่บอกไว้ว่าอยู่ฝั่งนี้ ประตูมันเปิดได้เปิดได้2 ฝั่ง อ๋อใช่ค่ะ เปิดดิ ประตูปิดเปิดได้2 ฝั่ง ผ้าเช็ดตัวผ้าเช็ดหน้า ไม่เช็ดมือ ผ้าเช็ดผม ร บ อ อง ก เท้าแตะ รองเท้าแต่ อันนี้ไม่มีอะไร ก็เป็นด้านหลังตู้เซฟของอีกฝั่งเหมือนกันนะแล้วเขาก็ดีไซน์ดีนะเนี่ย เพราะเราอยู่ข้างนอกเปิดตรงนี้ถ้าเราอยู่ในห้องน้ำเราก็เปิด เออ ในห้องน้ำ เขาก็ดีไซน์โอเค ทีนี้ก็ ดูห้องอื่น ห้องแยกกันค่ะโซน ก็ จะอ โอยู่ ตร เค งนี้ นะ ใช่ แต่ไม่มีประตูนะครับ มันจะเป็นอย่างเงี้ย ปิดเลย จะมีรูให้เห็นหน่อยหนึ่ง จ๊ะอี ก็ต้องปิด ตรงนี้อ๋อมีม่านนี่ไงปิดม่านได้ ปิดม่านตรงนี้แล้วก็ปิดประตูตรงนั้นได้โอเคนะ ใครมีอยากมีเครื่องเห็น มีแอร์ไดกิน ตา โอเค สวยงามเดี๋ยวจะขึ้นไปสระน้ำต่อ ใช่แล้วขึ้นจะไปดูที่สระน้ำบ้างมีอะไร จบ มาดูในส่วนของอาหารเช้านะครับ อาหารเช้าก็มีให้เลือกมากมายหลากหลายนะครับ ตามมาตรฐานของโรงแรม 4-5 ดาวทั่วไปนะครับ มีทั้งของคาวของหวานนะครับ ผลไม้ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเมนูเด็ดนะครับ เป็นน้ำเต้าหู้นะครับแพนเค้กแล้วก็ที่นี่พิเศษจะมีเป็นปลาท่องโกนะครับสำหรับห้องธรรมดานะครับ ก็จะต้องเสียเงินนะครับ แต่ถ้าเป็นห้อง Exclusive นะครับ ก็มารับทานได้ฟรีเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นสเตชันไข่นะครับ เราก็หยิบมาไม่เยอะเท่าไหร่ครับ เต็มโต๊ะแล้วก็พิเศษนะครับจะมีน้ำยาบ้วนปากวางไว้ในห้องน้ำนะครับ หลังจากรับประทานอาหารอิ่มแล้วเราก็ขึ้นมายังด้านบนนะครับ มาดูวิวสระว่ายน้ำนะครับ แต่ช่วงที่เราไปเป็นช่วงโควิดนะครับ ก็สระปิดนะครับเดินชมวิวได้อย่างเดียวนะครับ ครับก็จบลงแล้วนะครับกับการรีวิวโรงแรมสยามแอดสยามครั้งหน้าเราจะไปโรงแรมไหนฝากกดติดตามนะครับกด Subscribe ให้เราด้วยครับขอบคุณครับ